สวัสดีครับผมหมอกิจแล้ววันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวย่านเตาปูนกันซึ่งเป็นย่านโลคอลครับที่ผมเคยได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยมาเลยครับจับมือหน่อยครับโค้ดครับยอดแต่นวดดีนะครับ เพิ่งฝึกเมื่อวานเลยใช่ไหมฝึกวันนี้เลยเหรอแล้วไปดูกันครับว่าในย่านนี้จะมีที่ไหนที่น่าแวะในวันสบายๆแบบนี้บ้างและนี่ก็คือการท่องเที่ยวแบบง่ายๆเพื่อความผ่อนคลายยินดีต้อนรับสู่หมอกิจครับเอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงย่านเตาปูนแล้วซึ่งผมไม่เคยมาก่อนเลยครับย่านเตาปูนเนี่ยเป็นย่านที่ชื่อแปลกดีครับคือคำว่าเตาเนี่ยมันก็เหมือนเตาแบบเตาในครัวใช่ไหมครับแล้วก็ปูนเนี่ยมันเหมือนแบบปูนซีเมนต์นะครับพอเตากับปูนมาอยู่ด้วยกันมันสำหรับผมมันชื่อมันแปลกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากที่ไปดูในอินเทอร์เน็ตครับก็ทำให้รู้ประวัติว่าจริงๆแล้วย่านนี้ครับเป็นย่านที่ผลิตปูนซีเมนต์จริงๆและก่อนที่เราจะไปเที่ยวสบายๆในย่านเตาปูนครับผมว่าผมอยากไปที่หนึ่งก่อนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีบางซื่อครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานีที่เป็นหับสำคัญเลยของการเดินทางด้วยรถไฟในกรุงเทพนะครับอยู่ติดกับสถานีเตาปูนสถานีเดียวเองครับแต่ที่นี่ครับก็เป็นที่ตั้งของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยครับซึ่งเป็นบริษัทแรกที่ผลิตปูนซีเมนต์ในประเทศไทยและจากที่ผมดูในอินเทอร์เน็ตครับเตาปูนที่ว่าเนี่ยจะมีลักษณะเป็นป่อง3ป่องสำหรับผลิตปูนซีเมนต์นะครับแต่ปัญหาคือมันอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอครับ คือ SCG เนี่ยคือเมื่อก่อนมีเตาที่ทำปูนใช่ไหมครับตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะพี่ อ๋อไม่มีแล้วหรอ มันนานมากแล้ว นานมากแล้วใช่ แล้วปกติก่อนหน้านี้อยู่ตรงไหนครับมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหนูไม่แน่ใจ เพราะว่าหนูก็ไม่ทันตรงนี้แต่ว่ามันนานมากแล้วสัก 15 ปีได้แล้วมั้งครับ 15 ปีแล้วเหรอครับ ใช่ครับมันเคยอยู่ใน3 เสาเป็นเตาเนอะแล้วก็เป็นโรงโม่เก่าครับมันถูกทุบไปแล้วครับเพราะตั้งแต่สร้างสำนักงานใหญ่3เนี่ยครับอ๋อนี่คือสำนักงานใหญ่สามใช่ที่เป็นกระจกสูงๆนะครับแล้วเตาคือเมื่อก่อนอยู่ตรงอยู่หน้านี้เลยรุ่นนี้มีทั้งหมด3 เตาอ๋อแล้วก็อาคารเก่าที่อยู่ขั้นระหว่างเตาคือทุบไปแล้วครับอ๋อแล้วที่ติดกันที่ย่านเตาปูนก็ชื่อเตาปูนเพราะเหตุนี้เลยใช่ไหมใช่ที่ย่านเตาปูนที่เขาเรียกย่านเตาปูนเนื่องจากว่ามันใกล้กับโรงปูนแล้วก็ถนนเส้นแรกๆของบริเวณนี้เขาก็เลยจะเรียกว่าย่านเตาปูนทันป่องทันไซโลข้ามฝั่งแล้วพอหลังจากนั้นพอตอนเรียนจบไซโลก็หายไปแล้วก็เหลือแต่ปล่องอ๋อที่ยังทันครับ15 ปีที่แล้วใช่ครับอ๋อขอบคุณมากนะครับพี่ชื่ออะไรครับโอครับพี่โอขอบคุณครับผมต้องขอบคุณพี่โอมากเลยนะครับที่ใจดีแล้วก็ให้ข้อมูลกับผมขนาดนี้ซึ่งต้องบอกครับว่าจริงๆแล้วบริษัทปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยอันนี้ไม่ได้โฆษณาครับแต่ว่าเป็นบริษัทที่มีความผูกพันกับครอบครัวผมพอสมควรเพราะว่าพ่อผมครับเคยทำงานที่นี่แล้วก็เพื่อนผมหลายคนสมัยเรียนก็ทำงานที่นี่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับคำว่าเตาปูนหรือว่าย่านเตาปูนเนี่ยมีความใกล้ตัวกับชีวิตผมมากกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกเอาละครับหมดชั่วโมงวิชาประวัติศาสตร์แล้วผมว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปเที่ยวย่านเตาปูนสบายๆกันดีกว่าไปครับเอาละครับแล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่ย่านเตาปูนอีกครั้งแล้วและสิ่งแรกที่ผมอยากทำตอนนี้เลยครับก็คือกินกาแฟครับที่ตรงนี้เลยครับร้านกาแฟสถานีเตาปูนอยู่ข้างหน้าสถานีMRTเตาปูนเลยครับก็บรรยากาศภายในนะครับโอ้โหสวยมากทำลักษณะคล้ายๆเป็นสถานีรถไฟแบบคลาสสิกอาจจะล้อมาจากสถานีรถไฟบางซื่อที่อยู่ติดกันนะครับครับและนี่ก็คือกาแฟใส่น้ำส้มครับ Orange Black Coffee 70 บาทครับโอ้ชอบฝาแบบนี้มากครับไม่ต้องใช้หลอดเลยหกเล็กน้อยครับหรือว่าต้องใช้หลอดโอ้กาแฟรสเข้มมากครับแต่ว่าเสียดายที่ไม่โดนน้ำส้มที่อยู่ข้างล่างสุดท้ายก็ต้องใช้หลอดครับ โอเครักโลกน้อยหน่อย
จะได้อร่อยเพิ่มขึ้นเห็นเขาว่าใช้น้ำส้มแทนนะครับซึ่งพอกินกับกาแฟที่มีรสขมๆหน่อยเนี่ยก็ถือว่าเข้ากันไปด้วยกันได้ดีครับร้านสถานีเตาปูนนี่หาไม่ยากครับออกมาจากสถานี MRT เตาปูนก็เจอร้านสถานีเตาปูนเลยมันเป็นกระจกมิเลอร์ครับออกมาจากสถานีเจอสถานีอีกอันหนึ่งอย่างงงแล้วกันครับมีที่นั่งข้างนอกด้วยครับน่านั่งดีผมชอบบรรยากาศช่วงบ่ายๆแบบนี้จังครับในร้านกาแฟเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนครับพอมานั่งแล้วมันรู้สึกได้เหมือนมาพักผ่อนจริงๆผ่อนคลายมากๆเลยและนี่ก็คือร้านกาแฟสถานีเตาปูนครับอย่าสับสนกับสถานีจริงๆก็แล้วกันนะครับนี่ร้านกาแฟครับโอ้ในนั้นมีซอยอะไรครับและในซอยที่อยู่ติดกันกับคาเฟ่สถานีเตาปูนนะครับก็มีตลาดครับเป็นตลาดจริงจังเลยนะมีของกินมีทุกอย่างอันนี้โจ๊กหมูซูชิก็มีน่ากินไปหมดเลยครับแต่ว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนเดี๋ยวเอาไว้เย็นๆหน่อยดีกว่าเดินเข้าไปข้างในครับตรงนี้นี่เป็นตลาดสดจริงๆมีขายผักขายเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับก็คือเป็นตลาดสดจริงๆเลยครับแบบโลคอลสุดๆสุดยอดสุดยอดไฮไฟด้วยดิ อ้าวไม่เล่นเหรอครับไม่ชอบเล่น ตัวสำรองอ๋อเขาบอกเขาเป็นตัวสำรองเอาโค้ดเลยเหรอครับโอ้จับมือหน่อยครับโค้ดครับสุดยอดเอาละครับและโปรแกรมต่อไปของเราแน่นอนครับไปหาร้านนวดดีกว่าเท่าที่ผมเดินมาครับเห็นอยู่ร้านหนึ่งอยู่ติดกับสถานีเตาปูนเลยชื่อร้านสยามทิวลิป7ครับมีเลข7ด้วยบรรยากาศในร้านโซนนวดเท้าครับจะมีความสลัวและดูผ่อนคลายมากๆครับเหมาะกับใครที่อยากจะแวะเข้ามานวดเพื่อจะหลบแดดหลบความร้อนจากข้างนอกนะครับโอ้ดีมากครับเริ่มต้นนวดด้วยการเอาผ้าอุ่นมาประคบถือว่าเป็นการเช็ดเท้าไปในตัวด้วยดูเหมือนผมจะโชคดีแล้วนะครับได้เจอหมอนวดที่มือเล็กๆนวดแล้วละเอียดนะครับถึงจุดโอ้แบบนี้ชอบครับที่สำคัญคือมีความกระฉับกระเฉงแล้วก็ดูตั้งใจนวดมากเลยครับแล้วถ้าในโซนแถวๆนี้มีตรงไหนแนะนำครับ แล้วนี่พวกหนูก็ไปแค่เตาปูนตรงเนี้ย เตาปูนตรงไหนครับ แยกกับคุณเป็นตลาด มันเป็นตลาดเฉยๆแบบนั้น อ๋อที่เป็นตลาดตรงนั้นเหรอครับ ใช่ใช่ค่ะมีที่นั่งกินอะไรมีผับพิเศษก็มีนะคะใช่ไหมนิชาอยู่ตรงฝั่งนั้นมีผับ ชื่อยักษ์อะไรป่ะ ใช่ใช่ค่ะชื่อยัก อ๋อ ษ์ใหญ่ แต่นวดดีนะครับใจเย็นดี คือมันไม่ได้มากี่เดือนนี่ อ๋อเพิ่งฝึกเมื่อวานเลยใช่ไหม วันนี้เลยค่ะด้วย ฝึกวันนี้เลยเหรอ ใช่ต้องบอกว่าร้านนี้ทั้งผู้จัดการร้านทั้งพี่หมอนวดนะครับใจดีมากๆเลยคุยเก่งบรรยากาศเป็นกันเองสุดๆครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับร้านนี้สยามทิวลิป7ครับอยู่ติด MRT เตาปูนเลย ขอบคุณครับพี่บัวครับคุณนิชาขอบคุณมากครับ เอาละครับหลังจากที่ได้นวดสบายๆกันแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วครับผมว่าเราไปกินข้าวเย็นกันดีกว่าและแน่นอนครับร้านดังที่อยู่ในย่านนี้ที่จะพลาดไม่ได้เพราะว่าพี่ๆหมอนวดก็แนะนำนะครับก็คือร้านยักษ์บาร์ครับซึ่งอยู่ติดกับร้านกาแฟสถานีเตาปูนที่เราเพิ่งกินไปเมื่อตอนกลางวันเลยครับเนี่ยครับข้างบนมีรูฟท็อปด้วยครับโอ้โหสงสัยก่อนที่เราจะไปยักษ์บาร์ผมว่าเราเดินตลาดกันสักหน่อยดีกว่าตอนเย็นๆแบบนี้อากาศไม่ร้อนครับแล้วก็คนดูคึกคักมากเลยร้านนี้น่าจะขายน้ำสมุนไพรครับ Herbal Drink เอาน้ำบัวบกครับ ได้ครับแก้วเล็กหรือใหญ่ครับ แก้วต่างกันยังไงครับ 20 บาทครับพี่ อ๋อเอาแก้วใหญ่เลยแล้วกัน อันนี้พี่ทำเองหมดเลยเหรอครับ เล่นอะไรครับ โอ้
ต้องใส่ถุงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวกินได้เลย ครับ อ๋อเหรอโอเคโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูสะอาดมากเลย ครับ ขายมาจะ20 ปีแล้วครับ จะ20 ปีแล้วเหรอตรงเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ครับผมอยู่ฝั่งโน้นครับ อ๋อ ที่นี่เพิ่งมาตอนโควิดที่นี่เพิ่งผ่านมาได้4 ปีครับ โอ้โหดีครับ คือปกติครับผมชอบกินน้ำใบบัวบกอยู่แล้ว เพราะว่ามันขมดีครับ แล้วก็ดีมากเลยครับที่ร้านนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม เย็นเจี๊ยบครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านยักษ์บาร์แล้วโอ้โหดูล้ำมาก รู้สึกเหมือนกับอยู่ในสถานรถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ในหนังฮอลลีวูดอะไรสักเรื่องนะครับ ไฟสวยจริงๆร้านนี้และแน่นอนครับข้างบนเนี่ยมีที่นั่งแบบรูฟท็อปครับบรรยากาศดีมาก แล้วก็ดีมากเลยครับที่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนเพราะว่ายังเป็นช่วงเย็นๆอยู่ครับ ดูเหมือนจะมีที่นั่งหลายมุมให้เลือกนะครับเนี่ยครับท้องฟ้าเปิดโล่งสุดๆที่ผมชอบมากที่สุดก็คือนี่แหละครับมันได้เห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่โตเกียวเลยเนี่ย และแน่นอนครับร้านนี้เป็นบาร์เพราะฉะนั้นก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีกับแก้มนะครับแอปเปิไทเซอร์แล้วก็มีอาหารซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าที่ผมดูจะเป็นอาหารไทยครับอันนี้ก็คือยำรวมมิตรครับ150 บาทดูกุ้งซะก่อนครับตัวใหญ่มากน่ากินครับขาวอวบกุ้งเนื้อแน่นดีนะครับถือว่าใช้วัตถุดิบดีเลยและที่ผมประทับใจครับก็คือน้ำราดครับน้ำยำอร่อยมากครับเปรี้ยวมากครับหอมมะนาวไม่เค็มเกินไปแล้วก็เผ็ดกำลังดีครับใครที่ไม่ค่อยทานเผ็ดเนี่ยผมว่าจานนี้กินได้สบายๆและถึงแม้ว่ากรุงเทพเนี่ยจะไม่มีหน้าหนาวนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าใกล้หน้าหนาวบ้างแล้วเพราะฉะนั้นเวลานั่งในรูฟท็อปในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ครับมันรู้สึกเย็นสบายดีไม่ร้อนเลยครับและนี่ก็คือเฟรนช์ฟรายครับ90 บาทผมไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับเย็นนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากกินอะไรสบายๆแบบกินเล่นๆนะครับดีครับก็ไม่ได้อะไรพิเศษมากนะครับสำหรับเฟรนช์ฟรายแต่พอทอดร้อนๆใหม่ๆกินกับซอสมะเขือเทศก็เนี่ยแหละครับอร่อยเลยแบบคลาสสิกและเนี่ยครับก็คือยักษ์บาร์ครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะครับเพราะเท่าที่เห็นภาพก็รู้แล้วว่ามันน่ามาขนาดไหนแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นบาร์นะครับก็จะเปิดช่วงเย็นๆประมาณ 5-6 โมงจนถึงตี 2ครับซึ่งก็เป็นบาร์ที่ผมรู้สึกว่าทำ lighting design ได้สวยมากเลยครับบวกกับงานศิลปะกราฟฟิตี้ที่อยู่ตามฝาผนังนะครับเลยทำให้รู้สึกว่าบาร์นี้มันมีความดิบแล้วก็ดูล้ำกันไปพร้อมๆกันแล้วก็นอกจากที่นั่งที่เป็นรูฟท็อปด้านบนครับจริงๆแล้วข้างในบาร์ก็มีที่นั่งด้านในด้วยแล้วก็น่าจะมีดนตรีสดมีดีเจนะครับเอาละครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการมาเที่ยวย่านเตาปูนของผมในวันนี้ ซึ่งเป็นย่านชุมชนที่ผมรู้สึกประทับใจมากกว่าที่คาดหวังไว้ตอนแรกครับมีตลาดมีร้านค้าอะไรเยอะแยะเลยดูคึกคักมากครับน่ามาเที่ยวมากเลยก็เป็นย่านโลคอลย่านหนึ่งที่ผมแนะนำครับสำหรับที่อยากจะมาเที่ยวในกรุงเทพแบบง่ายๆสบายๆเดย์ทริปแบบนี้นะครับย่านเตาปูนก็เป็นอีกย่านหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามหมอกินไปโดยตลอดขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่คอมเมนต์ด้วยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะได้ติดตามวิดีโอท่องเที่ยวแบบนี้ต่อไปได้ด้วยในอนาคตแล้วเจอกันครับ
64